ดูสำลีสิแค่ดินสอยังถือไม่ไหวฮ่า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 ทำไมต้องแกล้งเราด้วยสงสารสำลีจังถ้าเราแข็งแรงกว่านี้มะลิคงไม่ต้องคอยสงสารตลอดเฮ้เหมือนเรากับเพื่อนเลยแค่ตัวเล็กไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้ว้าวมันกล้าจริงเจ้าอยากแข็งแกร่งใช่ไหมข้าจะสอนให้จริงหรองั้นช่วยเราด้วยนะครูมดเร็วเข้าอย่าหยุดวิ่งต่อไปอย่าให้พุงแกขวางทางหัวใจโอ้ยแต่เพื่อมะลิเราจะไม่ยอมแพ้ไหนล่ะอ้วนก็ยังอ้วนเหมือนเดิมไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะเราจะไม่ยอมให้ใครเหยียบเราอีกต่อไปเยี่ยมมากลูกศิษย์ข้าสำลีเธอทำได้จริงๆนะต่อจากนี้เราจะสู้ด้วยหัวใจของเราเองใช่แล้วแม้ตัวจะเล็กแต่หัวใจยิ่งใหญ่ที่สุด Nice